ราคาเท่าไหร่นะครับบัตรจะวิ่งปูดเข้ามาดูนี้ออกมานี่ทวิปัดน้ำฝนแต่ปัญหามอเตอร์ไม่ขาดแต่ติดขัดปัญหาคือติดอะไรข้างในแข็งมากต้องฝืนอะไรจะเสียติดอะไรหมุนได้แล้วต้องฝืนมันต้องแบบนี้ครับท่านผู้ชมแสดงว่ามันติดม็อกทีนี้ก็ต้องมาลองไฟดูมอเตอร์จะไม่มีขั้วแต่ว่าอย่าให้ช็อตโอ้โหโอเคเลยนะเนี่ยแรงใช้ได้น้ำถึงได้พุ่งปัญหาเมื่อกี้ติดโอเคปิดฝานี่ก็ต้องใช้กาวปิดเพื่อมิให้หลุดก็คือด้านนี้แตะเข้าไปโอเคต้องหยอดกาวนิดไม่งั้นจะมีปัญหาตอนใช้แล้วจะหลุดม็อกงานเข้าแต่นี้เพื่อมิให้หลุดให้เป็นเนื้อเดียวกันจากนั้นเราก็ต้องเอาไปป้ายทีนี้เราจะมาผลึกตรงไหนเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาก้านใบพัด
เข้าไปแล้วมาทำการยากาวล็อกข้างนอกอีกชั้นหนึ่งเพื่อไม่ให้หลุดเวลามอเตอร์ทำงานจะมีการสั่นของมอเตอร์เสร็จทีนี้เราก็ต้องมาลองไฟก่อนจะนำไปติดตั้งอย่างที่เดิมโอเคหมุนดีจังและโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตอบรับสมาชิกด้วยนะครับ